โอ้โหยังไม่สะดุดหรอพี่ยังเดินช้าอยู่ โอ้โหคนเยอะมากเยอะไปไหนในยูนะทุกคนแต่เยอะอีกคนนะแต่มึงต้องโทรอ่ะจ่ายตังค์อีเวนต์อะไรโทรมาหากูอีก4 นาทีป้าอุ้ยครับโทษนะครับต้องหลังนี้เหรอเพราะว่าเธอไม่ทำสีแปลกๆไม่นี่ไปกับยายอ่ะยินสองให้ทุกคน36นั่นใช่ไม่หยุดตรงที่ว่างๆมีผู้ที่ถูกใจไหมเนาะดูได้ไงพี่อยากดูได้ไงเนี่ยไม่ยากหรอกถ้ามันโดนโอ้เสิร์ฟลายมาแล้วนะตัวมาเลยขณะนี้ตอนบ่าย 2ชิปร้านเราลองได้ทุกตัวจ้าแล้วเราไม่รับเปลี่ยนรับคืนนะตัวเอวยืด